วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ปกติแล้วเราอาจจะคุ้นเคยกันแค่ในพวกพล็อตหนังไซไฟหรือเกมเอาชีวิตรอดอะไรพวกนั้นคือแบบเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลงานวิจัยแล้วก็พวกแบบจำลองสถานการณ์จริงมาวิเคราะห์กันค่ะ เพื่อตอบคำถามสำคัญที่ว่าถ้านิวเคลียร์ถูกยิงคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยซึ่งผมต้องขอตั้งบริบทก่อนเลยนะครับว่าแหล่งข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแต่งหรือเรื่องจินตนาการเลยแต่มันคือสถานการณ์จริงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับใช่ค่ะท่ามกลางข่าวความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยถูกต้องครับแล้วก็แม้ว่าเป้าหมายของการโจมตีอาจจะไม่ได้พุ่งมาที่ประเทศไทยโดยตรงอาจจะเป็นที่ทวีปอเมริกายุโรปหรือว่าส่วนอื่นๆของเอเชียแต่ผลกระทบที่จะตามมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะเริ่มจากข้อมูลแรกที่เรามีซึ่งเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขที่กระชากความรู้สึกมากตัวเลขเรื่องเวลาใช่ไหมครับๆใช่ค่ะคือผู้นำประเทศเนี่ยมีเวลาแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงในการตัดสินใจไม่ถึง30นาทีใช่ค่ะไม่ถึง30นาทีก่อนที่โลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาลว่าจะตัดสินใจยิงตอบโต้หรือไม่คือ30นาทีเนี่ยมันคือเวลาโดยเฉลี่ยที่ขีปนาวุธข้ามทวีปจะเดินทางจากซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งนะครับอือฮึลองจินตนาการดูนะครับถ้าระบบเตือนภัยดังขึ้นคืนนี้ผู้นำมีเวลาแค่นั้นจริงๆแล้วถ้าเราต้องหักลบเวลาที่ต้องใช้ตรวจสอบข้อมูลกับระบบเรดาร์อีกว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบใช่ไหมคะใช่ครับเวลาในการตัดสินใจจริงๆอาจจะเหลือแค่ประมาณ10-15นาทีเท่านั้นเองโหแค่10นาทีคือมันเป็นเวลาที่สั้นมากสำหรับการตัดสินใจชะตากรรมของโลกนะคะและในกรอบเวลาที่บีบคั้นขนาดนั้นหลักการทางทหารที่เขาใช้กันก็คือใช้มันซะหรือไม่ก็สูญเสียมันไปหรือ use it or lose it ครับหมายความว่าถ้าไม่ยิงตอนนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ยิงอีกแล้วถูกต้องครับเพราะถ้าปล่อยให้ขีปนาวุธของอีกฝั่งตกลงมาฐานยิงของตัวเองก็จะถูกทำลายไปหมดสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือหากมีการตัดสินใจกดปุ่มตอบโต้การโจมตีมันจะไม่หยุดอยู่แค่ระเบิดลูกเดียวนะครับคือมันจะมาเป็นชุดเลยใช่ไหมคะใช่ครับมันจะถูกยิงออกมาเป็นชุดซึ่งมันหมายถึงปฏิกิริยาลูกโซ่ของการทำลายล้างที่ไม่อาจย้อนกลับได้เลยเมื่อฝั่งหนึ่งยิงอีกฝั่งก็ต้องยิงสวนกลับแบบเต็มอัตราศึกทันทีซึ่งถ้าเราดูจากแหล่งข้อมูลที่ระบุถึงประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนที่เป็นประเทศที่มีความตึงเครียดตามที่ข้อมูลอ้างถึงเนี่ยการเชื่อมโยงระดับโลกมันทำให้ปฏิกิริยาลูกโซ่เนี่ยน่ากลัวมากนะคะครับภาพความพินาศทางกายภาพในประเทศเป้าหมายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับประเทศที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายอย่างเรานี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเวลาเราพูดถึงฤดูหนาวนิวเคลียร์หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ากลไกมันทำงานยังไงบางคนอาจจะคิดคำๆด้วยซ้ำว่าอากาศบ้านเราจะได้เย็นลงบ้างเอาเข้าจริงมันไม่ขำเลยนะครับคือนักวิทยาศาสตร์เตือนไว้ในแบบจำลองว่าเมื่อระเบิดหลายร้อยลูกทำงานพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีแค่แรงระเบิดครับแต่มันคือการเผาไหม้เมืองทั้งเมืองป่าทั้งป่าค่ะการเผาไหม้พวกนี้จะสร้างเขม่าวควันปริมาณมหาศาลมากลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศระดับสูงเลยครับสูงระดับไหนคะสูงทะลุชั้นเมฆปกติขึ้นไปถึงชั้นสตราโตสเฟียร์เลยครับซึ่งเป็นชั้นที่ไม่มีฝนตกลงมาชะล้างเขม่าวพวกนี้ก็จะกระจายไปครอบคลุมทั่วโลกบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้แล้วอุณหภูมิของโลกก็จะลดลงอย่างฉับพลันใช่ไหมคะใช่ครับลดลงหวบหาบเลยตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยเลยคือพอเราเอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์แม้ประเทศไทยจะไม่ได้โดนระเบิดลงแม้แต่ลูกเดียวแต่ผลกระทบมันจะรุนแรงมากรุนแรงในแง่ของระบบนิเวศและการเกษตรครับใช่ค่ะเพราะพอแสงอาทิตย์ถูกบดบังอุณหภูมิพื้นผิวโลกเย็นลงระบบลมมรสุมที่ทำให้บ้านเรามีฝนตกตามฤดูกาลก็จะรวนและหยุดชะงักทันทีซึ่งลมมรสุมนี่คือหัวใจหลักของการเกษตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับถูกต้องค่ะสิ่งที่ไทยจะเจอคือภาวะภัยแล้งที่กระทันหันและรุนแรงมากพืชผลทางการเกษตรจะเสียหายอย่างหนักนำไปสู่ภาวะอาหารขาดแคลนถ้าเรามองโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยเราพึ่งพาการส่งออกและการเกษตรเป็นหลักเลยนะครับพืชเศรษฐกิจของเราอย่างข้าวหอมมะลิยางพาราหรืออ้อยพวกนี้เป็นพืชเขตร้อนที่ต้องการแสงแดดทั้งนั้นพอแสงแดดหายไปฝนไม่ตกวงจรการเกษตรก็พังทลายทันที
ใช่ครับโครงสร้างเหล่านี้จะสะเทือนทันทีและเศรษฐกิจอาจทรุดหนักจนถึงขั้นล่มสลายได้จากผลกระทบทางอ้อมนี้แหละครับลองคิดดูนะคะ ประเทศที่เป็นเหมือนครัวของโลกจู่ๆก็ไม่สามารถปลูกข้าวได้เลยห่วงโซ่อุปทานระดับโลกก็ล่มสลายการนำเข้าส่งออกหยุดชะงักแม้แต่ปุ๋ยหรือพลังงานที่เราต้องนำเข้าก็จะไม่มีเข้ามาครับภาคอุตสาหกรรมต่างๆก็ต้องหยุดนิ่งตามไปด้วยมันคือวิกฤตเศรษฐกิจและความมั่นคงทางอาหารที่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆค่ะ ถ้าเรามองย้อนกลับมาที่พฤติกรรมของสังคมทุกวันนี้หมายถึงเวลาคนเราติดตามข่าวสารใช่ไหมครับใช่ค่ะ คือคนจำนวนไม่น้อยเลยในปัจจุบัน เวลาติดตามข่าวความขัดแย้งหรือสงคราม เขาดูเรากับการเชียร์กีฬาเลยค่ะ คอยลุ้นว่าอาวุธของใครจะแรงกว่ากัน หรือใครจะเป็นฝ่ายกดปุ่มก่อนฮะเหมือนแบ่งฝั่งเชียร์กันในโซเชียลมีเดียใช่เลยค่ะ มองเหมือนมันเป็นคอนเทนต์ความบันเทิงรูปแบบหนึ่งถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับนี่เป็นมุมมองที่อันตรายมากนี่ไม่ใช่การแข่งขันครับและคำถามที่ถูกต้องในสถานการณ์นี้ไม่ควรเป็นคำถามที่ว่าใครชนะเพราะในความเป็นจริงมันไม่มีใครชนะใช่ไหมคะไม่มีครับมีแต่ความย่อยยับร่วมกันข้อมูลเชิงวิชาการยืนยันชัดเจนว่าหากอาวุธนิวเคลียร์ถูกนำมาใช้จริงมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของมหาอำนาจที่กระทบกระทั่งกันแต่มันจะกระทบถึงคนธรรมดาทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือต่อให้ประเทศหนึ่งทำลายอีกประเทศหนึ่งได้ราบคาบฝุ่นควันมันก็ลอยข้ามพรมแดนกลับมาทำลายประเทศที่กดยิงอยู่ดีถูกต้องครับธรรมชาติไม่มีเส้นแบ่งพรมแดนอย่างที่เราวาดไว้ในแผนที่เขม่าวควันมันกระจายไปทั่วโลกทำลายระบบนิเวศทั้งหมดเป็นการดึงสติที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปเชียร์ให้เกิดการปะทะกันรุนแรงใช่ครับการที่เราเอาเรื่องนี้มาคุยกันก็เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้เบื้องต้นถึงผลกระทบในวงกว้างถือว่าวันนี้เราได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากเลยนะคะขออนุญาตสรุปประเด็นหลักๆที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่เวลาที่บีบคั้นไม่ถึง30นาทีในการตัดสินใจซึ่งนำไปสู่การยิงตอบโต้เป็นชุดครับการเกิดเขม่าวควันมหาศาลที่ทำให้เกิดฤดูหนาวนิวเคลียร์ซึ่งจะเข้ามาทำลายภาคการเกษตรและการส่งออกของไทยอย่างย่อยยับโดยที่เราไม่ต้องมีระเบิดตกในประเทศเลยแม้แต่ลูกเดียวเป็นผลกระทบทางอ้อมที่รุนแรงมากครับไปจนถึงการที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะว่าสงครามเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกหรือเกมกีฬาให้เรามานั่งเชียร์กันเพราะผลลัพธ์ของมันคือหายนะของทุกคนจริงๆค่ะสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่าในเมื่อไทยเคยได้รับสมญานามว่าเป็นอู่ข้าวอู้น้ำหรือครัวของโลกหากวันหนึ่งแสงอาทิตย์ถูกบดบังจนแผ่นดินนี้ไม่สามารถปลูกพืชผลใดๆได้เลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบรรทัดฐานทางสังคมของเราเมื่ออาหารกลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่หายากยิ่งกว่าเงินทองจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดทบทวนต่อมากๆค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้นะคะขอบคุณที่มาร่วมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมค้นหาความรู้ใหม่ๆกับเราต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ